วิสโคเทคโนโลยีพร้อมให้บริการระบบตรวจสอบลักษณะภายนอกแบบอัตโนมัติจากซอฟต์แวร์ประมวลผลภาพหลากหลายรูปแบบวิธีวิ 9000 คอนโทรลเลอร์หลักของระบบ Machine Vision มีอินเทอร์เฟซที่เรียบง่ายใช้งานได้สะดวกสบายลูกค้าจำเป็นต้องมีความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับเทคโนโลยีประมวลผลภาพในระดับหนึ่งเพื่อให้สามารถใช้งานได้อย่างราบรื่นไม่เกิดปัญหาหน้างานหลังติดตั้งระบบเราพร้อมจัดอบรมการใช้งานภายในสำนักงานของเราโดยปรับเนื้อหาให้เหมาะสมกับลูกค้าแต่ละรายตั้งแต่ผู้ใช้งานครั้งแรกไปจนถึงผู้ที่มีประสบการณ์การใช้งานมาแล้วเนื้อหาการสอนสอดคล้องกับประสบการณ์ของลูกค้าสำหรับผู้ที่เริ่มใช้งานระบบประมวลผลภาพเป็นครั้งแรกเราจะเริ่มตั้งแต่ข้อมูลพื้นฐานของวิธีวิ 9000 ส่วนลูกค้าที่มีประสบการณ์ในการใช้งานแล้วจะอบรมต่อเนื่องสู่การตั้งค่าและวิธีใช้งานเครื่องมือโดยละเอียดฝึกภาคปฏิบัติตามเนื้อหาการใช้งานจริงอุปกรณ์เครื่องจักรสำหรับใช้งานจะแตกต่างกันตามเนื้อหาในการตรวจสอบเราพร้อมจัดอบรมและฝึกภาคปฏิบัติโดยเน้นขั้นตอนการใช้งานในพื้นที่จริงของลูกค้าระมัดระวังเรื่องข้อมูลที่เป็นความลับเราจัดอบรมแบบปิดสำหรับลูกค้าแต่ละบริษัทจึงไม่ต้องกังวลเรื่องข้อมูลที่เป็นความลับคนละ1เครื่องเราพร้อมจัดเตรียมอุปกรณ์สำหรับอบรมให้ลูกค้าคนละ1เครื่องทุกคนจะได้สัมผัสและจดจำการใช้งานด้วยตัวเองนอกจากนี้ยังมีการมอบประกาศนียบัตรหลังสิ้นสุดการอบรมด้วยแม้ว่าการอบรมจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแต่ทุกท่านจะได้ใช้โอกาสนี้คลายความข้องใจเกี่ยวกับเทคโนโลยีประมวลผลภาพและระบบตรวจสอบลักษณะภายนอกเราเชื่อว่าเนื้อหาเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ต่อการตรวจสอบจริงในลายผลิตอย่างแน่นอนเราพร้อมดูแลทุกท่านด้วยความยินดีและทุ่มเทในฐานะผู้เชี่ยวชาญกาโซฮิโตสุจิเส้นทางแห่งภาพวิสโกเทคโนโลยีไทยแลนด์